เทินพรมแดนหรือสมส่วนสมสว่างศิลปินแห่งชาติเจ้าของฉายาราชาเพลงพูดเสียชีวิตอย่างสงบแล้วด้วยวัย85ปีสำหรับเพลินพรมแดนเกิดเมื่อวันที่12มิถุนายน2482เป็นศิลปินลูกทุ่งไทยที่มีชื่อเสียงมีผลงานโดดเด่นจนเป็นต้นตำรับการร้องเพลงประกอบการพูดได้รับฉายาว่าราชาเพลงพูดสำหรับผลงานแรกของเพลินพรมแดนคือทุ่งร้างนางลืมก่อนที่จะมีผลงานที่เป็นที่นิยมและมีชื่อเสียงอีกมากมายทั้งชมทุ่งบุญพี่ที่น้องรักอติศักดิ์มังกรและข่าวสดๆเพลินพรมแดนได้รับสมญานามว่าเป็นราชาเพลงพูดจากทักษะการร้องเพลงสลับกับการพูดจนทำให้ได้รับการยกย่องเป็นศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงดนตรีไทยลูกทุ่งประจำปี2525นอกจากนี้เพลินพรมแดนยังแสดงภาพยนตร์เช่นเรื่องฝนใต้ฝนเหนือร่าเริงชนแค้นไอ้เพลินและยังประพันธ์เพลงให้กับนักร้องคนอื่นด้วย